EP นี้จะเป็น EP WSOP Main Event ซึ่งรายการนี้คนจะเล่นเยอะมากปีที่แล้วเป็น10,000 คนที่12 ล้านดอลลาร์คนเยอะมากมากครับแล้วก็อีเวนต์นี้เล่นถึง15 วันกันเลยทีเดียวคือถ้าสมมติรายการนี้ได้เข้าไฟนอลเราไม่ได้เล่นอะไรอีกแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับแล้วก็ชูเวสเซตกลับบ้านเดี๋ยวไปดูกันครับ Main Event ปีนี้มาอยู่กันที่แฮนด์แรกของ Main Event ครับ Main Event เนี่ยเป็นรายการที่คนแข่งเยอะมากๆแล้วสแต็กดีฟมากๆครับลองดูตอนนี้เรามี300 Big Buy คือการเล่นจะเปลี่ยนไปเลย P-FOP ไทยมากทุกอย่างเล่นกันไทยหมดเพราะคนกลัวตกชีวิตหนึ่งมีปีเดียวมีชีวิตหนึ่งเพราะฉะนั้นครับแค่คอมาด้วยซ้ำผมเช็คฟรีด้วยนะ P-FOP บอกไปมันเป็น568ครับคือเรนเนี่ยติดใครบ้างคือต้องบอกว่าติดเรานะเพราะว่า UTG เนี่ยอาจจะมีไพ่ที่แบบพวก A ซูดหรือ something หรือ hijack เงี้ยคอมาอาจจะมีไพ่แบบ draw แต่อาจจะเป็นแบบ Queen 10 Jack 9 ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไอเรนเราเนี่ยตัวล่างเนี่ย79นี่เรามีคนเดียวนะคนอื่นไม่ค่อยมีนะหรือแบบตัวอื่นเนี่ย74เนี่ยเราเช็คฟรีก็มีเราคนเดียวนะคนอื่นจะไม่ค่อยมีไอ้นี่เท่าไหร่ครับสเตทเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรา represent range นะครับคือโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นการเอาเรนชนเรนนะแล้วเรนเรามีนัดมากกว่าเรนไพ่นะที่ผมพูดว่าเรนนี่คือหมายถึงว่าเรนไพ่ที่เรามีโอกาสมีได้เขาคอครับเขาไม่เชื่อเราแล้วเทิร์นตกมาเป็น4ครับตัวนี้ถามว่าดีกับเราไหมคือค่อนข้างดีกับเรานะเพราะว่ามันไม่ได้ไปติดตัวบนเนี่ยถ้าเป็น A King Queen เนี่ยอาจจะไม่ดีกับเราแต่ถ้าตกแบบนี้คือดีกับเราเลยครับตรงนี้นัดก็ยังเป็น7ใบเดียวเนี่ยยิ่งคอนเฟิร์มว่าเป็นสเตทหมายความว่าเรามีโอกาสมี7มากกว่าเขานะเพราะเขามี 7A 7 King Suit อาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่7 7 8อะไรเงี้ยแต่เขาไม่มีแบบ74อะไรเงี้ยแต่เรามีเพราะฉะนั้นหมายความว่าคอมโบที่เรามี7มีเยอะกว่าครับผมก็ยัดต่อเลยนะถ้าโอเวอร์เบสคือเราคอได้วีเวอร์ก็โอเวอร์เบสอีกทีนึงดูตรงนี้ครับคือมันเวนเราเลเวอเรนเวนเขาทำยังไงเขาหยิบชิปแล้วก็หมอบครับแฮนด์แรกผมก็เทคพอตไปด้วยกันบลัฟสุดสวยถัดมาไม่นานครับเราถือ A5 Suited ที่เปิดจาก Hijack ครับเจอ Big Blind แล้วเราซีเบสปกติใช่ไหมเขาเรสเราเว้ยคือคนนี้เป็นคนที่แบบเล่นไพ่ลูสมากก็ผมเช็คของเขาทีนึงครับผมเบสเขาเรสใช่ไหมผมทรีเบสกับก็คือ 2.5x เช็คของไปทีนึงแล้วผมมีโพซิชันไงถามว่าคอได้ไหมคือเราไม่รู้จะลุ้นอะไรแต่ถ้าสมมุติเราฟรีเบสเนี่ยอยากให้เขาหมอบแล้วก็มีแบ็กดอร์สเตทแล้วก็แบ็กดอร์ฟัดเขาโฟร์เบสใส่เลยครับโอ้โหแต่ไซส์มันไม่ใช่ไพ่บลัฟแล้วมันไม่ใช่ไพ่ดรอด้วยเพราะว่าคนจะไม่ดรอด้วยเล่นกันแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเกมอื่นอาจจะใช่แต่เมนอีเวนต์ WSOP ไม่ทำแบบนี้แน่นอนเพราะว่าเขามี King Jack เราอาจจะ drawing dead ครับตรงนี้ก็ที่นับชิปเนี่ยกำลังจะดูว่าจริงๆคือผมมีแว็บหนึ่งที่คิดว่าไฟเบสใส่แม่งเลยปะวะคนนี้มันลูสเกินอะไรเงี้ยแต่คิดมาให้เราเล่นง่ายดีกว่าอย่าลืมว่าจริงๆเรามาราธอนครับคือมันเป็นโป๊กเกอร์มาราธอนมันไม่ได้เป็นโป๊กเกอร์ที่แป๊บเดียวจบและจริงผมอยากที่ค่อนข้างคิดคืออยากรู้ว่าถ้าเขาเล่นไซส์นี้มีไพ่อะไรบ้างนะครับสุดท้ายเรายอมเล่นง่ายๆดีกว่าระหว่างนี้ครับแฮนด์นี้เราก็เป็นแฮนด์ King 4 Suited นะครับแล้วก็เรามีสแต็กอยู่ต่ำกว่า starting stack นะครับ starting stack 60,000เรามี 56,000 ครับเราเฮิร์นเรทด้วย King 4 ครับที่ตำแหน่งที่ถือว่าค่อนข้างอาจจะ loose ไปนะแต่ผมคิดว่าคนข้างหลังผมเล่นง่ายเพราะไม่ค่อย 3 bet ผมกันผมก็เลยกล้าเปิดที่กว้างมากกว่าเดิมครับอย่างมากก็เล่น flopแล้วเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราอาจจะเล่นฟลอปได้ดีกว่าไงเพราะว่าคนหลังผมซ้ายผม2คนเนี่ยไม่ค่อยทรีเบสกันเลยนะหมายความว่าเขาจะแบบคอตามมาดูหรือเผลอๆก็หมอบไทเกินไปด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นครับผมก็เลยเปิดกว้างขึ้นกว่านี้อีกนิดละฟลอปมาครับผมเป็นฝัดดอครับโดนคอมาค
คือเราไม่ค่อยกลัวนะแล้วก็เอไดมอนด์โอ้โห10ไดมอนด์ก็ยังดีก็เราติดฝัดครับเราเช็คแท็บเลยเพราะว่าจริงๆคือที่ผมเช็คตรงเนี้ยเพราะว่าคนซ้ายผมเนี่ยชอบเบสมากคือแบบเบสกระจายเบสทุกครั้งเบสตลอดเบสแบบ70-80%น่ะทุกสตรีทเบสหมดอะถ้าเราเช็คอะเราตอนเนี้ยพอเรามีข้อมูลแล้วใช่ไหมครับคือที่นั่งมาเนี่ยนี่ประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนั่นแหละมั้งแล้วผมก็เลยแบบเลือกที่จะนี่ครับเราเล่นท่าแปลกๆดีกว่าเพราะว่าแบบเขาเบสเราก็ปล่อยให้เขาแอร์บล็อกไปเดี๋ยวดูไซส์ที่ผมเลือกนะคืออันนี้ผมเรสชัวร์คือถามว่าอยากคอแล้วริเวอร์ไปเล่นอีกทีไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่ากลัวริเวอร์เช็คไงผมอยากจะเล่นท่าแปลกๆคือนี่ครับผมทำไซส์มินเรสนะคือแบบแค่มินน่ะก็พอให้เขาแบบตามเข้ามาต่อแล้วอะนี่ครับนับชิปอยู่จะมินยังไงดีนี่ครับคูณ2ไปเลย1,800เป็น3,600ครับคือแค่เนี้ยถ้าเขาซื้อสเตทหรือซื้ออะไรเขาต้องขอต่อแน่นอนเพราะว่าเราเบ็ดน้อยมากๆอะแบบเรสเขาน้อยมากๆอะหมายความว่าเรามาเช็คของแล้วว่าเขาแอร์บัฟหรือเปล่าแล้วก็ได้อินโฟเมชันด้วยคือถ้าเขาแอร์บัฟเขาต้องหมอบอยู่แล้วนี่ครับหมอบเลยหมายความว่าเราเบ็ดน้อยมากๆเขายังบอบอะหมายความว่าจริงๆแล้วสันนิษฐานผมถูกตอนนี้เราก็มีสแต็กเหนือเอเวอเรสต์สแต็กขึ้นมา 4.5K หรือ 4,500 ชิปนั่นเองครับโอเคแฮนนี้คือคู่10เปิดจาก Early Position นะครับแล้วเราก็โดน 3 bet ครับโดยคนที่3 bet คนนี้เป็นคนที่ไถมากๆนะแบบแทบไม่เคย3 bet ผมเลยอะแทบไม่เคย3 bet ใครเลยดีกว่าไม่ใช่แค่ผมนะไถมากๆครับผมมีคู่10อะก็คอตามครับแล้วก็แน่นอนครับตอนนี้มันดีฟไงหมายความว่าคนที่คอตามเข้ามาเขาอาจจะมีแบบ connect suit เข้ามาแคลกก็ได้อะไรเงี้ยและฟลอปเปิดมาเป็น14 Queen ตอนนี้ผมติดเซตครับเช็คไปก่อนเพราะว่าเราให้คน3 bet เล่นแน่นอนครับคน3 bet ใส่มา 2,200 ใน 6,800 ครับเขาเบส 33% โดยประมาณนะก็คู่10เราเลือกแค่คอนะครับเพราะว่าบอร์ดมันถามว่ามันเวทไหมมันซื้อสเตทได้แต่มันแบบแห้งๆมันไม่ได้มีฝัดดอไม่ได้มีอะไรเลยไงเราอาจจะไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับเราก็พยายามจะให้เขาเล่นต่อสมมุติเขามีคู่ A คู่คิงหรือมี A คิงให้เขาเล่นต่อลัสต่อให้สุดเอาแล้วครับควีนตกแล้วคือตัวนี้ก็คือถ้าเขามีคู่ควีนก็คือควอตไปเลยแล้วก็บล็อกควีนในมือเขาด้วยหมายความว่าเขาเช็คเทิร์นแปลว่าโอเคเขาอาจจะมี A คิงก็ได้ครับตอนนี้หรืออาจจะมีหลายไพ่ที่เช็คเทิร์นแบบมี equity แล้วคู่9คู่แจ็ค A King อะไรอย่างนี้นะครับที่เช็คเทิร์นแบบมีโชว์ดาวหรืออาจจะเป็นแบบ A10 อะไรเงี้ยเป็นไปได้นี่ครับผมนับชิปแล้วจะรูดคืออันนั้นเป็นชิป100นะแล้วก็ชิปเหลืองเป็นชิปพันที่แรกว่าจะกดไปเมื่อกี้คือประมาณ 4,500 ครับ 4,500 5,500 คิดไปคิดมาคือมันตรงกลางมัน 11,000 แล้วผมเพิ่มไซส์ดีกว่าก็เพิ่มไซส์เป็น 6,900 ครับคือถามว่าประมาณ 50% เองนะคือไม่ได้เยอะมากผมเบส 50% เองเมื่อกี้คือเบส 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเรามาเบส 50% เพิ่มไซส์นิดนึงก็เขาคิดนานพอสมควรครับคิดนานมากแล้วก็มองผมด้วยแล้วก็โชว์แล้วหมอบครับแต่เขาโชว์คู่ A นะคือเขาบอกคู่ A ให้ผมคืออะไรเนี่ยงงมากเบสคอแล้วผมมาชิงเบสก่อนที่วีเวอร์เขาหมอบคู่ A เลยครับจบเบรกแรกสำหรับเมนอีเวนต์ไปมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่หลายๆประเด็นเลยครับคือจริงๆต้องบอกว่ามีคุณลุงคนหนึ่งที่ถือคู่ A หมอบให้ผมคือเป็นคุณลุงที่ไทยมากคือผมนั่งแทร็กเขาอยู่ทั้ง2ชั่วโมงเขาทรีเบส2แฮนด์หนึ่งคือคู่ A อันนึงคือ A Queen แล้วฟลอป A Queen ไม่ติดคือเช็คหมดเลยหมายความว่าเขาเล่น ABC ตรงมากคือถ้าเขาเบสได้เราต้องยอมครับคนนี้แล้วก็ขวามือผมคนหนึ่งเป็น calling station คือเขาคอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแม้แต่แบบคู่ King หรือ A King เขายังคอ P flop ผมก็เลยคิดว่าคนแบบนี้อาจจะต้องระวังไพ่บางไพ่แปลกๆนิดนึงว่าอาจจะแบบติดใหญ่ๆมาแล้วเราไม่เชื่อเราต้องเชื่อเขาบ้างแล้วเขาเป็นคนที่ calling station หมายความว่าเราอาจจะต้องเบสบ่อยขึ้นเวลาเรามีแท็บอาจจะมีแท็บ1สตรีทแล้วเบส2สตรีทอะไรเงี้ยให้เขาแบบไม่เชื่อส่วนขวามือของคนนี้อีก2คนเป็นทิศ2คนนั้นที่ยิ่ง calling station ครับคือเขาแบบมีคน3 bet มาเขาคอ3 bet แล้วก็คอคืออกVPAP เขานี่คือแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นคนแบบนี้เราเพิ่มไซส์แล้วก็3 bet ให้บ่อยขึ้นแล้วพยายามจะ
เล่นในตำแหน่งแบบมีโพซิชันกับเขาบ่อยขึ้นแล้วก็น่าจะมีคนหนึ่งที่3เป็นคนที่เป็นดูเหมือนแบบเล่นโอเคมากๆเลยเพราะว่าแบบไม่ค่อยผีผามออกมาแล้วก็แต่ละแฮนด์ที่เล่นก็ดูค่อนข้างมีทรงอ่ะแล้วเขาแบบเล่นโพซิชันดีหมายความว่าคนนี้เราอาจจะต้องระวังไม่ต้องเล่นกับเขาเยอะแต่เขาก็กลัวเราเหมือนกันเพราะเขาไม่เปิดบัตทอนเลยเว้ยหมายความว่าเราแทบไม่ได้เล่นกับเขาเลยอ่ะคนที่เล่นดีโอเคหน่อยเป็นฝรั่งแบบใส่แว่นหูฟังทรงแบบโปรเลยแล้วก็มีซ้ายมือผม1 คนครับเป็นคนที่ไม่ทรีเบสเลย2 ชั่วโมงไม่ทรีเบสสักแฮนด์แล้วไอ้นี่เว้ยความฮาคือเขาแฟลตคู่แจ็คเมื่อกี้แล้วเขาก็แบบติ่มๆหน่อยอ่ะติดเซตเช็คอ่ะเพราะว่าแบบบอร์ดเวทโอเคแต่แบบเขาตินแวร์ยูได้ไงแล้วก็มีซ้ายมือผมเขาอาจจะแค่เช็คคู่แจ็คใช่ป่ะเมื่อกี้พูดต่อแล้วก็มีซ้ายมือผมเนี่ยจะชอบ C bet ไม่รู้เป็นโรคอะไร C bet ประมาณแบบ 70% อ่ะหมายความว่าเราอาจจะต้องหาแฮนด์เช็คเลสเขาบ่อยขึ้นคือตั้งแต่แฮนด์แรกแล้วเบสคือแต่แฮนด์แรกผมโอเคผมอาจจะเล่นไม่ดีที่บลัฟ90นะเพราะผมยังไม่หาอินฟอร์เมชันไม่ได้แต่แบบคือหลังจากนั้นมานี่เขา C bet ตลอดอ่ะเดี๋ยวอาจจะหาแฮนด์ที่แบบผมมีแทร็ปแฮนด์หนึ่งด้วยแทร็ปด้วยฟัดคิงผมก็เช็คให้เขาเบสแล้วก็แบบมินเวสมินแบบมินจริงๆอ่ะเขายังไม่คอหมายความว่าอะไรหมายความว่าเบสแอร์เยอะมากหลังจากนี้เราอาจจะต้องหาแฮนด์ที่เช็คเวสเขาบ่อยขึ้นครับตอนนี้ชิปก็มากกว่า starting stack เราเริ่ม 60,000 ตอนนี้เรามี 70,000 กับอีก500ถือว่าโอเคครับ start ด้วยแรกที่สวยเดี๋ยวไปดูเบรกต่อไปแล้วก็เลเวลอัพมาเป็น300ครับหมายความว่าที่ผ่านมา4 ชั่วโมงแล้วนะเลเวลแรกก็คือเลเวลแรกกับเลเวล2บลายเท่ากันแล้วตอนนี้เป็นช่วงเลเวลที่3ผ่านมา4 ชั่วโมงแล้วเราถือ 3-4 ซูตเต้นในตำแหน่งบิ๊กไลน์ครับก็คอมาเราเช็คอะคือบางคนในเมนอีเวนต์ยังเล่นคออยู่นะครับจริงๆมันน่าจะเปลี่ยนเกมไปเยอะมากแหละแต่มันยังมีหลายคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็แบบคอริมมากันเพียบนะครับโอเคแฮนด์นี้ครับน่าสนใจผมมีฝัดดอแหละที่แรกแบบไม่มีอะไรเลยอะแบบแห้งๆเลยเราไม่เกี่ยวอะไรแต่เราเช็คฟรีนะเนี่ยเราเช็คฟรีอะเราก็เช็คกันไปเรื่อยๆครับเช็คจนเราติดแล้วครับตอนนี้เราติดฟลัชนะแบบงงๆแล้วก็โดนเบสมาครับจาก small buy ราคา300ใส่ 1,500 แล้วก็ผมชิงนี่ครับเรส 1,200 คือเรากะจะได้ value แบบแน่ๆคือไม่ได้เลสใหญ่อะอยากให้เขาคอนะครับแล้วมีใครมาจากไหนไม่รู้ครับมาคอผมโชว์ 3-4 ซูเต็ดรันเนอร์ฝัดแบบเทคพอร์ตมาหน่อยนึงพอร์ตเล็กครับอันนี้พอร์ตไม่ได้ใหญ่นี่ครับและแฮนด์นี้เราก็ถือคู่ 8 และมีชิป 84,000 starting 60,000 นะครับนี่เห็นหน้าผมไหมที่ดูเจ็บปวดนี่ไม่ใช่เพราะว่าเขาเรสอันเดอร์เดอะกันนะเพราะว่ามีคนนวดมือให้ผมอยู่ฝั่งนู้นคือต้องบอกว่าเป็นทัวร์มาราธอนนะที่เรามาอเมริกาแบบยาวมากอะทำให้แบบตอนนี้ร่างกายเราล้ามากๆครับคือแบบตึงทุกอย่างแบบปวดไปหมดเพราะว่าเรานั่งเล่นไพ่เวลาแบบ10 กว่าชั่วโมงเลยโอเคแฮนด์นี้เราแค่คอนะครับแล้วก็ฟลอปเปิดมาเป็น9-4-6คืออันนี้ถามว่าเรนใครครับคือเขามีคู่9แต่เขาไม่น่าจะเปิดคู่4นะแต่อาจจะเปิดคู่6บางครั้งอะไรเงี้ยเขาเบส 1,500 ครับครึ่งพอร์ตเรามีคู่8เราสามารถ runner state ได้ runner ฝัดได้แล้วก็ชนะ A high หลายไพ่นะครับแล้วก็ชนะพวกแบบ king high อะไรที่แบบเขาดรออยู่หลายไพ่ก็แฮนด์นี้ผมชิง raise เลยครับกะให้เขาเหมาะพวกแบบ A high king high หลายไพ่เขาเลือกที่จะคอมาครับคือเขาคอมาเนี่ยเทิร์น2นี่เราแอบหวั่นใจหน่อยแล้วเขาอาจจะคอมาด้วย A9 หรืออาจจะคอมาด้วยแบบ flush draw หรืออาจจะคอมาด้วยแบบไพ่ที่ยังไม่ติดนะครับไพ่ที่หน้าคอคือแบบสมมุตินะครับเขามีแบบคิงควีนโพดำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องคอฟอกทีนึงนะเพราะว่ามันเป็น 2 over backdoor ฝัด backdoor state ไงและแฮนด์นี้ผมก็ชิงเบสต่อครับ 3,700 ใน 10,000 อ่ะหมายความว่าผมเบสเบาๆเพื่อบล็อกและให้วีเวอร์เขาเช็คแล้วผมเช็คแล้วถ้าสมมติผมเช็คเทิร์นท่านี้ครับทำให้เขากำหนดราคาวีเวอร์ได้ถ้าวีเวอร์แบบไม่เปลี่ยนนะนี่ครับแล้ววีเวอร์เบิ้ล10ใช่ไหมครับตรงเนี้ยแอคชั่นเขาเช็คเลยเห็นปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเบสเทิร์นบล็อกไปแล้วคือถ้าสมมติอ่ะเราไม่ได้ชิงเบสที่เทิร์นอ่ะแล้วให้เขาจะเป็นคนเบสสตรีทนี้โดยที่เขากำหนดราคาเพราะฉะนั้นการที่ True Barrel บางครั้งใช้บล็อกแบบ
อย่างนี้ได้ครับเขาเป็นคู่ควีนลองคิดว่าถ้าหนูเราไม่เบสเธอนะเรียบร้อยหนักเลยเมื่อกี้เขาได้ลีดราคาเวอร์จะ 7,000 เราต้องคอไงโอเคมาถึงแฮนด์นี้ครับผมถือ A10 นะมีชิปประมาณ 89,000 ที่ตัดมาเนี่ยหลายแฮนด์แล้วก็มีแบบกินพอร์ตแล้วก็เสียพอร์ตบ้างครับโอเคและแฮนด์นี้เราก็ Open Race ครับในตำแหน่ง Middle Position แน่นอนว่าเราต้อง Open Race นะครับ A10 เราโดนพี่คนเดิมครับคอจากตำแหน่ง Button นะครับแล้วก็ Big Blind ครับตามคอมาด้วยเหมือนกันครับนี่คอมาเกือบทั้งวงโอเคฟลอปเปิดมาเป็น250ครับคืออันนี้มันดีอย่างที่ผมไม่มี A Diamond หมายความว่ามีคนอาจจะมี Flush Draw ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมชิงเบสเลย33%เบสที่ราคานี้ก่อนเพราะถ้าเขามีแบบ A Diamond ตัวหนึ่งอาจจะต้องคอนะแบบ A3 A Diamond แล้วก็3ตัวอื่นนะครับอาจจะต้องคอหาคัทช็อตอะไรเงี้ยและเทิร์นตกเป็น5ครับรอเล่นกับ Big Buy ด้วยนะตรงนี้คือเขาอาจจะมีแบบ3-4อาจจะมีแบบ4-6หรืออาจจะมีฝัดดอหรืออาจจะมี5หรืออาจจะมี10ที่เล็กกว่าเราพอเรารวมคอมโบแล้วครับเราจะเหนือกว่าเขาโดยส่วนใหญ่เช่นสมมติเขามี10แจ็ค10คิง10ควีนหรืออะไรเงี้ยเรามีคิกเกอร์ใหญ่กว่าไงแล้วเผื่อเขามีไพ่ดอเราก็ยังแวร์ยูเขาได้นะครับตรงนี้ผมเลยชิงเบสใหญ่หน่อยเกือบพอร์ตถ้าเขามี5เราก็สวยแล้วยิ่งเบสสปอตเนี้ยทำให้เขาช่วงเช็คพี่วิเวอร์ด้วยต่อถ้าเขามี5เขาอาจจะต้องเช็คด้วยอีกทีนึงนะเพราะเราเป็นคนลีดมาตลอดนะแล้ววิเวอร์เป็น10ครับตอนนี้ผมติด Full House นะก็ตัวนี้เป็นตัวที่ดีสำหรับเรามากๆเลยนะครับดีจัดสำหรับเรานะครับเขาชิงลีดก่อนเลยผม Snap Call ครับเขามี A Queen Suit ผมมี Full House นะครับคือจริงๆเขาเช็คโชว์ดาวจะน่าจะดีกว่านะผมว่า2เลเวลสำหรับวันนี้2เลเวลที่พูดถึงคือ4ชั่วโมงเพราะเลเวล2ชั่วโมงครับก็ไปนั่งไทยกันต่อตอนนี้เรายังออกตัวลายเยอะไม่ได้ครับแต่เดี๋ยวเรารอมีชิปก่อนคือวันนี้จริงๆแล้วผมคาดหวังแบบ120,000โอเคแล้วก็คือ2เท่า Starting Stack ครับแทนที่ผมถือ A Queen ครับจากที่เรากิน Full House กินอะไรไปต่างๆนานาเรามีชิปขึ้นมา 110,000 Starting Stack 60,000 ครับหมายความว่าตอนนี้เราก็จะเกือบดับเบิลได้แล้วโดยที่เราเล่นพอร์ตเล่นฟอปอย่างเดียวนะเราเล่นในพอร์ตอย่างเดียวเราไม่ได้มีฟลิปอะไรขนาดนั้นนะครับมาดูแฮนด์นี้ครับแฮนด์นี้ก็น่าสนใจคือบวก1 Open นะครับผม3 bet แฮนด์นี้จริงๆ A Queen อาจจะเล่นเป็นคอก็ได้แล้วแต่ข้างหลังผมจะคออาจจะมีคนคอมาต่ออะไรเงี้ยผมก็เลยชิง3 bet ครับคือถ้าเขา4 bet ผมอาจจะหมอบ A Queen off ไงเขาชิงแค่คอนะครับเพราะฉะนั้นแฮนด์นี้ถามว่าเขามีโอกาส trap คู่ A ไหมต้องบอกว่าเรามี A ตัวหนึ่งบล็อกไปนะครับแล้วเราก็มี Queen บล็อก Queen ที่เป็น overpair นะครับแล้วไพ่เขาไม่4 bet อาจจะมีคู่แจ็คคู่9คู่10อะไรเงี้ยโอเคผมชิงเบสก่อนเลยนะครับตามธรรมเนียมเราฟรีเบสมาใช่ปะเรา aggressive ต่อในฟลอปนะครับเขาคอได้ครับทีหนึ่งแล้วก็เทิร์นเป็น7ครับคือผมคิดว่าเขาไม่ต้องมีคู่6คู่7น้อยนะเพราะเขาไม่ค่อยคอฟรีเบสเราอาจจะมีคู่7บางครั้งอะไรเงี้ยแต่คู่7น่าจะไม่คอฟลอปต่อนะอาจจะคอบางครั้งเช่นกันแต่คอมโบเขาก็จะลดลงไม่ได้แบบ 100% ทุกครั้งที่เขาจะเล่นคู่7ต่อนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีคู่10ที่เป็นเซตต้องน่าจะมีคู่9คู่8ที่ต้องคอต่อลุ้นสเตทนะหรืออาจจะเป็นคู่แจ็คอะไรเงี้ยที่แบบ50-50ไม่รู้ว่าจะโดนนำหรือเปล่าผมชิงเบสต่อครับเพราะว่าเอควีนตรงนี้ผมว่าถ้าเขาคอฟลอปได้ผมอาจจะไม่น่ากู๊ดนะเพราะเขาไม่มีไพ่ไฮอะไรที่จะมาคอฟลอปได้แล้วนะตอนนี้อาจจะมีแบบคิงควีนดอกจิกคิงควีนหัวใจคิงควีนโพดำหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะมีบ้างครับแต่ในเทิร์นเนี่ยถ้าเขาคอเทิร์นผมได้กลายเป็นว่าผมตามเยอะแล้วตอนนี้เขาอาจจะมีคู่8คู่9คู่แจ็คนะครับที่ผมคิดนะเพราะถ้ามีเหนือกว่านี้เขาน่าจะ4 bet ละแล้วผมบล็อกคู่ควีนบล็อกคู่ A ด้วยบล็อกตัวที่เขาจะแท็บด้วยนะครับแฮนด์นี้ผมก็เลยต้องคิดว่าถ้าสมมติผมเช็คไปโชว์ดาว A high แพ้แน่นอนอย่างน้อยเขามีคู่8ผมว่าคู่9ต้องมีแน่นอนก็เลยคิดว่าแฮนด์นี้เราถ้าเช็คเราแพ้ครับเราต้องหาวิธีเล่นเพื่อให้เราชนะให้ได้เพราะฉะนั้นเรา all in ครับผม over bet all in แฮนด์นี้
เราซวยถ้าโดนคู่10ซวยก็คือแพ้แต่ถ้าสมมุติเราไม่โดนคู่10อ่ะเขาน่าจะต้องหมอบเกือบทุกแฮนด์นะครับก็ต้องหมอบคู่8นะอาจจะต้องหมอบคู่9หรือเผื่อคู่แจ็คอาจจะต้องหมอบด้วยซ้ำนะครับเรามีโอเวอร์แพร์เรามีเซตท็อปเซตด้วยเหมือนกันโอเคที่ผมบอกว่าเรามีคือเรามีในเรนนะครับเราไม่ได้ถือจริงๆโอเคแล้วก็ต่อมาครับผมถือ A King นะซึ่งแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ผมเล่นค่อนข้างแปลกนิดนึงครับมีคน Open Race จาก UTG บวก1แล้วดูคนที่ Open Race คือคุณลุงเสื้อส้มที่หมอบคู่ A ให้เราคือโคตรไทยอ่ะไทยมากๆคือเรนเขานี่คือแบบคู่10อัพอ่ะ Open Race นี่ในบวก1นะครับแล้วดูขวาผมนี่ดูครับขวาผมกล้าทรีเบทเขานะครับคือต้องบอกขวาผมมันก็สังเกตคนเหมือนกันแล้วขวาผมคนเนี้ยกล้าทรีเบทบวก1อ่ะงงมากเลยโหคนหนึ่งไทยมากๆแล้วคนนี้กล้าทรีเบทคนไทยซึ่งต้องบอกว่าคนที่กล้าทรีเบทคนไทยเนี่ยเขาค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งนะแล้วเขาเพิ่งได้แบบเงินรางวัลเยอะมากหลาย10ล้านมาผมนั่งคุยกับเขาอยู่แปลว่าเขาสังเกตคนด้วยแผนนี้ผมว่าเรนเขาสตรองมากๆคือไม่มีคู่ไม่เผลอๆผมว่าไม่มีคู่10นะอาจจะเป็นคู่แจ็คอัพอะไรเงี้ยที่ผมคิดนะแล้วก็แบบอาจจะเอควีนอฟอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเอควีนซูดด้วยซ้ำอ่ะคือผมให้เครดิตเขาเยอะเลยอ่ะผมเลยเล่น A King อันนี้แค่คอนะปกติผมจะ4 bet ใช่ป่ะอันนี้ผมแค่คอแล้วบวก1หมอบโอเคแปลว่าตอนนี้เรนเขาไทมากนะกลายเป็นตอนนี้บอร์ดเนี้ยต้องค่อนข้างเล่นไทกว่าปกตินะครับแล้วบอร์ดนี้คือเขามีอะไรรู้ป่ะเขามีคู่ควีนเขามีโอกาสเป็นคู่ควีนนะเช็คผมเลยเล่นเช็ค A King นะเขาเช็คต่ออีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมต้องแวร์ยูละเพราะผมมี A King ก็เบทไป 3,500 ครับเขาคอ 3,500 แล้ววีเวอร์เป็นควีนนะครับตัวนี้ถือว่าเซฟหมายความว่าถ้าเขาจะมีได้ตอนนี้อาจจะมีคู่ A คู่ King ที่เล่นแบบนี้นะครับผมเช็คโชว์ดาว A King อ่ะเพราะในเวนมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะแบบผมโชว์ให้เขาดูเลยผมมี A King นู้เว้ยแต่แฮนด์นี้คือมันแปลกจัดๆตรงที่ว่าแบบสถานการณ์มันบีบมากมันไทมากจนแบบเราต้องเล่นท่านี้ครับคือบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นตามฉาดหรือว่าเล่นตาม GTO ครับเราก็ต้องปรับตามคนไงอย่างเมื่อกี้นี่คือผมแอดจัสสุดเลยเพราะมีคนไทยเจอคนที่อ่านเกมบอกว่าทรีเบทคนไทยอีกทีหนึ่งอย่างแฮนด์เมื่อกี้คือแบบเราก็ลีดแล้วก็เราก็เสียน้อยครับเล่นเซฟโอเคแต่ถ้าบอกว่าเราไม่ได้แบบมีเวลามานั่งลีดเขาทั้งวันแบบนี้เราเล่นท่านี้อาจจะเสีย EV นะเราอาจจะต้องเล่นเต็มแต่นี่ว่าไม่ได้คือผมนั่งกับเขาแบบไม่ได้เปลี่ยนโต๊ะมาเลเวลนี้ก็เผื่อ8 ชั่วโมงแล้วมั้งครับอาจจะได้เห็นแล้วก็ได้บันทึกอะไรมากมายได้ข้อมูลเยอะมากตัดกันมาที่แฮนด์นี้กันบ้างเป็น Family Port ครับทุกคนเข้ามาคอมาดูกันหมดเลยโอเคฟลอปเปิดมาเป็น3แจ็ค3ครับก็ผมเป็น Flush Draw นะเช็คกันหมดทุกคนแล้วก็มี Button Bet นะครับนี่ครับ Button Betโอเคเราก็คอตามไปดูครับไม่ใช่เราคนข้างเราคอตามไปดูนี่เราก็นี่ครับคอครับเรายังไม่ติดก็ไม่อยากเรสนะบอร์ดมันเบิ้ลด้วยเผื่อเกิดเขามีอะไรแปลกๆมาเราอาจดองเดทได้เขามีคู่แจ็คอย่างเงี้ยเขามีคู่3อย่างเงี้ยเราดองเดทเลยโอเคเราแค่คอนะครับ แล้วเทิร์นก็ติด flush ถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดีค่อนข้างดีสำหรับเรานะครับแต่ถ้าสมมติเป็น A Diamond จะดีกว่าเพราะว่าเราเป็นนัดปัดโอเคแล้วก็ all check ครับ River เป็น9ตอนนี้เราแพ้คู่5คู่9นะที่เขาแค่คอกันมาแล้วก็คู่3คู่แจ็คเขาหน้าทรีเบทและยกเว้นคนที่เปิดคนแรกเพราะฉะนั้นผมยิงนะเบาๆ1,300อยากให้คนเอาที่แบบมีแจ็คตัวหนึ่งคออะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วถ้าสมมติโดนเลสไม่แพงก็คอครับแฮนด์นี้ตรงกลางมี 8,000 เราแพ้คู่5คู่3คู่9บางครั้งแบบส่วนมากเขาทรีเบทฟรีฟอร์ไปแล้วเพราะว่าเราแพ้ไม่กี่แฮนด์นะแล้วก็แพ้นะฝัดแค่นั้นครับเราชนะทุกฝัดชนะทุกแจ็คนะครับก็ขอตามไปดูครับเขาเบทไม่แพงอ่ะ 6,400 ใน 8,000 อ่ะก็เจอควอสไปเลยครับผมติดฝัดนะเนี่ยเซ็งเลยแฮนด์นี้ตอนนี้สแต็กก็จากที่ปั้นขึ้นไป130,000นะครับก็ลงมาเหลือประมาณ110,000
แต่ก็ยังมากกว่า starting stack อยู่ดี starting stack เรา 60,000 นะครับแล้วก็นี่ครับแผ่นนี้ก็เปิดที่บัตทอนนะครับเราต้อง open raise อยู่แล้วไพ่ king suit สวยๆอย่างนี้แล้วก็นี่ครับโดนคอจาก small blind ครับ flop เปิดมาเป็น A65 นะครับคือเรามี flush draw แล้วก็ back door state นะครับเขาเช็คตามทรงแล้วก็เบสครับนี่คนหนึ่งเขาไปเบรกกันละเหลือเรา2คนอยู่ถ้าตก flush มาเราเป็นนัดนะครับตรงนี้เทิร์นเป็น2ครับเขาเช็คอีกทีหนึ่งสิ่งที่เราทำตอนนี้เขาเรียกว่าถ้าเราเบสอะจะเรียกว่า semi bluff คือเราไม่ได้เพียว bluff อะเรา bluff แต่เรามีโอกาสพัฒนานะครับแล้วถ้าตกเป็น flush มาเราเป็นนัด flush เราก็จะไม่กลัวแรงสิ้นก็ semi bluff ครับนี่เรา semi bluff แต่เรายิงพอร์ตเลยนะจริงๆเราไม่ได้อยากให้เขาเล่นต่อนะแต่ถ้าเขาเล่นต่อแล้วตกฝัดก็ได้เขาคอครับวีเวอร์ตกมาเป็น A นะตัวนี้คือเราไม่ติดครับเขาเช็คเราเป็น flush draw แล้วอะเราก็ต้องเช็คนะครับผมคิดว่าเขาไม่ดอเพราะถ้าเราเป็นฝัดดอแล้วเขาจะดออะไรถูกไหมเราก็เช็คยอมครับเขามี full house ดีแล้วไม่บลัฟต่อรอดไปครับคือเบรกนี้นี่คือหนักจัดบอกให้เบรกนี้ผมไม่คิงเจอคู่ A แต่แบบเสียน้อยละมินิมัมรูสแล้วก็ฝัดเจอคอร์สไปเลยจ้าก็โดนอีกแฮนด์ครับโดนต่อยกระจายเลยเมื่อกี้ก็ซื้อไม่ติดแต่ดีแล้วเราไม่บลัฟละเรายอมละเขามี full house เมื่อกี้ลองบลัฟต่อก็หนักโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเบรกหน้าแล้วก็ลงมาเหลือ 75,000 ครับหลังจากที่โดนแบบรัวๆนะซื้อก็ไม่ติดไพ่ก็ไม่มีให้เล่นก็ชิปก็ลงมาครับแต่เป็นปกติของโป๊กเกอร์อยู่แล้วที่มันจะมีเหมือนแบบเราจะฮิตบ้างไม่ฮิตบ้างครับแต่ตอนที่เราฮิตเราต้องกินให้เต็มตอนที่โดนเราต้องโดนให้น้อยนะครับแต่เมื่อกี้ก็ติดฝัดก็ไปจ่ายเข้ามานะรับก็ไม่ผ่านนี่ครับแฮนด์นี้ถือคู่9แค่คอครับเรามีโพซิชันเราแค่คอพอนะแฮนด์นี้ฟลอปเปิดมาเป็น3ควีนแจ็คนะครับเขาเบส 1,500 ใน 6,300 คือแบบบางเฉียบอะบางเฉียบคือปกติผมจะคอด้วยแบบ9ดอกจิกนะแต่เขาเบสแบบบางจัดอะ 20% ใน3เวก็เบสอย่างนี้คือต้องโดนลันเนอร์ไปทีหนึ่งผมคอครับเขาเบสน้อยเกินแล้วเรามีแบบ10ตกเป็นโอเพนเอ็นเนี่ยเป็นแบบซื้อสเตทนะแต่9ตกเราเป็นเซตแล้วตอนนี้แต่บอร์ดคอมพิวต์ฟาดไปแล้วนะครับเนี่ยมันไม่ดีตรงนี้แหละถ้ามี9ดอกจิกอะเวลามันตก9มาเวลาติดเซตมันจะไม่คอมพิวต์ฟัดนะตอนนี้บอร์ดข้างหน้ากลัวนะครับตก10มาเป็นวันการ์ดสเตทตกฝัดมาเป็นวันการ์ดฝัดคือผมต้องโปรเทคไพ่ผมอะผมก็ต้องเบสครับไม่อยากเล่นยากที่วีเวอร์นะครับคือเบสแล้วอยากให้เขาเช็คที่วีเวอร์ครับท่าเดิมเพราะฉะนั้นผมชิงเบสใหญ่เลยถ้าเขาเลสได้หรือเขาเล่นท่าแปลกๆได้ผมอาจจะยอมนะครับโอเคเขาหมอบก็เทคพอร์ตครับยิงพอใจกับการที่เขาหมอบนะดีกว่าตกฝัดแล้วผมเล่นต่อไม่ได้ครับเมกเดทูกูไนท์ไกด์ก็จะเพย์ไปเจอวันนี้เราก็เมกเดทูครับก็ 74,000 ถือว่าวันนี้ก็เต็ม10อาจจะ5แล้วกันครึ่งชิปมากกว่า starting stack แต่ว่าไม่ได้เยอะมากครับแต่ยังไง day 2เรามี74บิ๊กไลน์เดี๋ยวไปปั้น day 2ต่อเจอกันต่อ day 2 main event อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าก็มาพบกับผมใน Day 2 เดี๋ยวไปเจอกันที่สำคัญวันนี้ก็คือเรานั่งกับคนไทยด้วยกันครับเป็นร้อยเป็นพันโต๊ะคนมีหลายพันคนได้นั่งด้วยกันเฉยเลยอาจจะต้องห้ามหันกันแล้วครับเพราะว่าเบสเล็ตมีอันเดียวใช่เหรอ
มากเลยที่ 3,000 กว่าคนเนี่ยเรามีคนไทยที่เข้ามาประมาณ5 คนแต่เราไม่นั่งด้วยกันเป็นไงโชคดีมากเลย